ตาเผือกมองตุ๊กตา3 ตัวแล้วจู่ๆก็มีตัวที่ชื่อสมชายล้มลงจากนั้นตุ๊กตาตัวที่3ก็ขยับมันค่อยๆหันหน้ากลับเข้ามาหาตาเผือกบนหน้าอกของมันปรากฏชื่อหนึ่งขึ้นมาชื่อที่ตาเผือกไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอีกเผือกชายชราถอยหลังเสียงหัวเราะดังขึ้นรอบป่าของมันต้องมีเจ้าของมึงเป็นคนเอามันออกมามึงก็ต้องเป็นคนรับมันกลับไปตาเผือกหลับตาแล้วนั่งลงหน้าตุ๊กตาแกไม่หนีไม่ร้องขอชีวิตเพียงพูดว่าถ้ากูเป็นต้นเหตุกูจะจบมันเองคืนนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าออกจากบ้านเพราะตั้งแต่หัวค่ำเสียงหมาหอนก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้านหอนครั้งหนึ่งจากบ้านหลังหนึ่งแล้วอีกหลังหนึ่งก็ตอบกลับจากนั้นเสียงหอนก็ค่อยๆไล่ไปทีละบ้านจนเหมือนมีบางอย่างกำลังเดินผ่านบ้านทุกหลังเพื่อมุ่งหน้าไปยังชายป่าไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรแต่คนแก่ในหมู่บ้านรู้ดีว่าถ้าได้ยินเสียงหมาหอนแบบนั้นในคืนเดือนมืดอย่าเปิดประตูออกบ้านเด็ดขาดเพราะบางครั้งสิ่งที่เดินผ่านหน้าบ้านอาจไม่ใช่คนและถ้ามันเรียกชื่อใครคนนั้นต้องตายหมู่บ้านดอนป่าหวายเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ติดชายป่าห่างจากถนนใหญ่เกือบ20 กิโลเมตรเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีโทรศัพท์และไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่กับไร่นาป่าและความเชื่อเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนหนึ่งในคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้คือตาเผือกชายชราที่อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมท้ายหมู่บ้านไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าตาเผือกอายุเท่าไหร่รู้เพียงแค่ว่าแกเคยเป็นหมอไสยศาสตร์และเมื่อหลาย10 ปีก่อนแกเคยหายเข้าไปในป่าลึกอยู่หลายเดือนแต่พอตอนกลับออกมานั้นคนทั้งหมู่บ้านบอกว่าแกเปลี่ยนไปตาเผือกไม่พูดถึงสิ่งที่เคยเจอในป่าแล้วก็ไม่รับรักษาคนไม่ทำเสน่ห์และไม่หลงรักหน้าทองเหมือนเมื่อก่อนแต่มีเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านยังจำได้แม่นตาเผือกเคยพูดว่าของบางอย่างเรียนแล้วก็เลิกไม่ได้และนั่นเป็นประโยคที่ไม่มีใครเข้าใจจนกระทั่งเรื่องเกิดกับสมชายเป็นหนุ่มวัย30 กว่าทำไร่อยู่ท้ายหมู่บ้านเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนใครพูดไม่เข้าหูก็มักจะมีเรื่องโดยเฉพาะกับคำปันชายวัยเดียวกันที่มีที่นาอยู่ติดกัน2 คนนั้นทะเลาะกันเรื่องเขตที่ดินมานานหลายปีจากแค่เถียงกันธรรมดากลายเป็นลงไม้ลงมือจนคืนหนึ่งสมชายพูดต่อหน้าชาวบ้านว่าถ้ากูต้องเสียที่ตรงนี้กูจะไม่เอาไว้ทั้งคนทั้งที่ไม่มีใครคิดว่าคำพูดนั้นจะกลายเป็นเรื่องจริง3 วันต่อมาคำปันก็ล้มป่วยเริ่มจากมีไข้จากนั้นก็หนาวสั่นกินข้าวไม่ได้อาเจียนเป็นเลือดชาวบ้านพาไปโรงพยาบาลแต่หมอกลับตรวจไม่พบสาเหตุผลเลือดนั้นผิดปกติหลายอย่างแต่ก็ไม่มีโรคใดที่อธิบายอาการได้ทั้งหมดคืนที่3คำปันนอนเพ้ออยู่บนเตียงภรรยาของเขาได้ยินสามีพึมพำชื่อใครบางคนซ้ำๆสมชายสมชายสมชายแล้วอยู่ๆคำปันก็ลืมตาขึ้นมองไปตรงมุมห้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก่อนจะพูดขึ้นมาเสียงสั่นๆว่ามันมาแล้วภรรยาถามว่าใครคำปันไม่ตอบแต่ชี้ไปที่หน้าต่างมันยืนอยู่ตรงนั้นภรรยาหันไปมองหน้าต่างที่ปิดสนิทไม่มีใครอยู่ข้างนอกแต่บนกระจก
กลับมีรอยนิ้วสีดำติดอยู่5 นิ้วจากด้านในคืนนั้นคำปันเสียชีวิตและก่อนตายเขาพูดประโยคสุดท้ายว่าอย่าให้มันเอาของคืนไม่มีใครเข้าใจจนกระทั่งหลังจากงานศพผ่านไปแม่ของคำปันไปเก็บของในห้องนอนลูกชายแล้วพบห่อผ้าสีดำเล็กๆซ่อนอยู่ใต้ที่นอนภายในมีตุ๊กตาดินเหนียวตัวเล็กๆถูกพันด้วยด้ายสีแดงบนหน้าอกของตุ๊กตามีเส้นผมของคำปันพันอยู่หลายรอบและมีตะปูดำ3 ดอกปักอยู่ตรงอกแม่ของคำปันตกใจจนแทบสิ้นสติเธอจึงเอาของไปให้ตาเผือกดูทันทีที่ชายชราเห็นตุ๊กตาตัวนั้นสีหน้าของแกก็เปลี่ยนไปแกไม่จับมันไม่แม้แต่จะเข้าใกล้เพียงพูดเบาๆว่าใครเอามาให้เองแม่ของคำปันตอบว่าไม่รู้จ้ะเจออยู่ใต้ที่นอนลูกตาเผือกนิ่งไปนานก่อนถามว่าลูกเองเคยมีเรื่องกับใครหรือเปล่าหญิงชรานึกถึงสมชายแต่ยังไม่ทันพูดชื่อตาเผือกก็พูดขึ้นก่อนสมชายคำเดียวแต่ทำให้หญิงชราถึงกับตัวสั่นคืนนั้นตาเผือกไปที่บ้านของคำปันแกเอาผ้าขาวคลุมตุ๊กตาดินเหนียวแล้วเอาไปฝังไว้ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านก่อนกำชับทุกคนว่าห้ามขุดขึ้นมาแต่ตอนกำลังจะเดินกลับตาเผือกกลับหยุดกระทันหันแล้วหันไปมองชายป่าแล้วพูดว่ามันยังไม่จบหมายความว่ายังไงตาเผือกไม่ตอบเพียงมองไปที่พื้นตรงนั้นมีรอยเท้าเปล่าเป็นรอยเท้าของคนเดินออกมาจากป่าผ่านบ้านของคำปันแล้วก็หยุดอยู่ตรงหลุมที่ฝังตุ๊กตาก่อนจะหายไปโดยไม่มีรอยเท้าเดินกลับหลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็เริ่มเจอเรื่องแปลกในคืนหนึ่งสมชายเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางทุ่งเธอสวมเสื้อสีขาวยืนหันหลังให้เขาผมยาวปิดแผ่นหลังสมชายตะโกนถามเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นวะหญิงคนนั้นไม่ตอบแต่ค่อยๆหันหน้าช้าๆจนขอแทบบิดกลับไปด้านหลังสมชายตกใจวิ่งหนีกลับบ้านทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นเขามีรอยช้ำรอบคอเหมือนกับมีคนบีบทั้งที่อยู่บ้านคนเดียว3 วันต่อมาสมชายก็เริ่มป่วยอาการเหมือนกับคำปันทุกอย่างไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นอาเจียนและเริ่มเพ้อแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือทุกคืนตี 3เขาจะลุกขึ้นจากที่นอนเดินออกไปที่หน้าบ้านแล้วพูดกับความมืดว่าเอาคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ปล่อยกูไม่มีใครรู้ว่าเขาพูดกับใครในคืนที่5สมชายหายตัวไปชาวบ้านออกตามหาจนทั่วหมู่บ้านก่อนพบรอยเท้าของเขาเดินเข้าไปในป่าแต่ไม่มีรอยเดินกลับตาเผือกเป็นคนเดียวที่กล้าเข้าไปตามแกเดินลึกเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมงจนถึงกระท่อมล้างกลางป่าที่ไม่มีใครเข้าใกล้มานานหลาย10 ปีและตรงหน้ากระท่อมก็มีตุ๊กตาดินเหนียววางอยู่3 ตัวตัวแรกชื่อคำปันตัวที่2มีชื่อว่าสมชายส่วนตัวที่3นั้นยังไม่มีชื่อแต่เผือกมองตุ๊กตาตัวนั้นอยู่นานก่อนจะพึมพำว่ายังมีอีกคนทันใดนั้นเสียงหัวเราะของผู้หญิงก็ดังขึ้นจากในกระท่อมแต่เผือกหลับตาแกไม่หันไปมองเพราะรู้ว่าถ้าหันไปอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ดังอยู่ข้างหูมึงจำได้ไหมแต่เผือกตัวแข็งทื่อเพราะไม่มีใครเรียกชื่อจริงของแกมานานหลาย10 ปีชายชรากำหมัดแน่นก่อนตอบจำได้แล้วเสียงนั้นก็หัวเราะ
งั้นมึงก็รู้ว่าของที่มึงเอาออกจากป่าเมื่อ30 ปีก่อนมันไม่ได้เป็นของมึง ตะเผือกสุดลงกับพื้นความจริงที่เขาพยายามลืมมาตลอดชีวิตมันกำลังกลับมาเมื่อ30 ปีก่อนเขาเคยเข้าไปในป่ากับอาจารย์ในป่านั้นมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าต้องห้ามอาจารย์ของเขาสอนมนต์ดำและหนึ่งในวิชาที่ห้ามใช้เด็ดขาดคือมนต์สั่งตายวิชานี้ไม่ได้ฆ่าคนทันทีแต่มันจะผูกชื่อของคนเป็นเข้ากับตุ๊กตาดินจากนั้นผู้ทำพิธีจะต้องนำสิ่งของและเหยื่อเช่นเส้นผมหรือเลือดหรือว่าเศษผ้าเข้าไปผูกไว้กับตุ๊กตาเมื่อมนต์ดำเริ่มทำงานความเจ็บป่วยจะค่อยๆกัดกินร่างคนคนนั้นจนตายแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหากผู้ทำพิธีก่อนมนต์จะย้อนกลับมาหาคนที่เกี่ยวข้องกับพิธีและมันจะไม่หยุดจนกว่าจะมีคนรับช่วงต่อตาเผือกเคยขโมยตำราวิชานี้ออกมาเพราะคิดว่าจะใช้มันแก้แค้นคนที่ฆ่าพ่อของเขาแต่ก่อนที่จะได้ใช้อาจารย์กลับจับได้และเกิดการต่อสู้กันกลางป่าอาจารย์เสียชีวิตส่วนตาเผือกหนีออกมาเขาคิดว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลงแต่ความจริงแล้วมนต์ดำที่เขาขโมยมานั้นกลับไม่เคยหายไปมันเพียงแค่รอเวลา30 ปีผ่านมาถึงเวลาชำระแล้วเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากกระท่อมตาเผือกมองตุ๊กตา3 ตัวแล้วจู่ๆก็มีตัวที่ชื่อสมชายล้มลงจากนั้นตุ๊กตาตัวที่3ก็ขยับมันค่อยๆหันหน้ากลับเข้ามาหาตาเผือกบนหน้าอกของมันปรากฏชื่อหนึ่งขึ้นมาชื่อที่ตาเผือกไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอีกเผือกชายชราถอยหลังเสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตาของมันต้องมีเจ้าของมึงเป็นคนเอามันออกมามึงก็ต้องเป็นคนรับมันกลับไปตาเผือกหลับตาแล้วนั่งลงหน้าตุ๊กตาแกไม่หนีไม่ร้องขอชีวิตเพียงพูดว่าถ้ากูเป็นต้นเหตุกูจะจบมันเองรุ่งเช้าชาวบ้านพบสมชายนอนหมดสติอยู่หน้าหมู่บ้านไม่มีบาดแผลไม่มีไข้และจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยส่วนตาเผือกหายตัวไปไม่มีใครพบศพไม่มีร่องรอยการเดินไม่มีใครรู้ว่าแกเข้าไปอยู่ที่ไหนแต่หลังจากวันนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านได้ยินเสียงหมาหอนอีกทุกอย่างกลับมาเป็นปกติจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านเขาบอกว่ามาจากอีกอำเภอและกำลังมาตามหาตาเผือกชาวบ้านบอกว่าแกหายไปแล้วแต่ชายคนนั้นกลับยิ้มก่อนจะหยิบห่อผ้าสีดำออกมาจากกระเป๋าข้างในคือตุ๊กตาดินปั้นตัวเล็กๆบนหน้าอกของมันมีชื่อสมชายแปลกหน้ามองชาวบ้านแล้วก็ถามว่าบ้านมันอยู่หลังไหนไม่มีใครตอบเพราะในตอนนั้นเองหมาทั้งหมู่บ้านเริ่มเห่าพร้อมกันก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหอนชายแปลกหน้าค่อยๆเงยหน้ามองไปที่ชายป่าและยิ้มอาจารย์ผมเอาของกลับมาแล้วจากนั้นไฟในหมู่บ้านก็ดับลงพร้อมกันและเสียงผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังบ้านยังเหลืออีกคนที่ยังไม่ได้ตายคืนนั้นชาวบ้านทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเปิดประตูจนกระทั่งเช้าเพราะเขาพบตุ๊กตาดินเหนียววางอยู่หน้าบ้านทุกหลังบ้านละ1 ตัวและทุกตัวมีชื่อของเจ้าของบ้านเขียนอยู่บนหน้าอกตุ๊กตา